ใหญ่เวลาเสิร์ช Google เนี่ยเสิร์ชคำว่าอะไรนะครับลองนะครับมันจะบันทึกไว้นะครับโอเคเราเห็นปลาโลมาชัดเจนขึ้นไหมดีขึ้นไหมครับหรือยังเห็นผู้หญิงผู้ชายยังตามมาหลอนๆนะครับพอกลับมันก็อาจจะเห็นชัดขึ้นเนาะมีกี่ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11น่าจะได้รูปอะไรครับอะไรอีกโอเคได้นะครับเห็นไหมพอภาพเราเริ่มมี2มิติเราก็จะหัดมองอะไร2มิติเพราะเราจะรู้ว่าอาจารย์ต้องหลอกแน่เลยอาจารย์ต้องมี2มุมนะครับมันถ้า attitude เราบอกว่าคนนี้ต้องมี2มุมคนนี้จะมี2มุมเขาก็มีมุมดีและมุมไม่ดีมันก็จะฝังในหัวของเราว่าคนแต่ละคนจะมี2มุมนะครับรูปอะไรครับเป็ดกระต่ายนะพอเรารู้ว่ามันต้องมี2มุมเราก็จะรู้ว่ามันเป็นเป็ดมันเป็นกระต่ายมันจะเริ่มมี2มุมนะครับเข้ามาในหัวอันนี้เป็นเป็ดและอันนี้ก็เป็นกระต่ายใช่ไหมครับมองไปด้านนี้ We don't see things as they are we see things as we are เพราะเราจะไม่เห็นในสิ่งที่มันเป็นส่วนใหญ่เราจะเห็นในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นเราอยากให้เขาแย่เราก็จะเห็นว่าเขาแย่เราอยากให้เขาดีจะเห็นว่าเขาดีการเมืองก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อแดงหรือว่ากลุ่มที่ต่อต้านเราก็จะเห็นในสิ่งที่เขาอยากให้เป็นจริงๆมันอาจจะแย่ทั้งคู่นะฟังดีๆนะจริงๆมันอาจจะแย่ทั้งคู่ทั้งกลุ่ม2กลุ่มแล้วมันก็อาจจะดีทั้งคู่ในกลุ่ม2กลุ่มแต่ถ้ากลุ่มไหนอยากให้เขาแย่เราก็จะไปมองในสิ่งที่เฉพาะมันแย่เราอยากให้กลุ่มนี้ดีเราก็จะไปมองในสิ่งที่เฉพาะนี้นะครับมันต้องดูนะครับ2อย่างนี้โอเคกิจกรรมต่อไปมีคำถามไหมครับมีคำถามไม่เอ่ยไม่มีนะถ้าไม่มีกิจกรรมต่อไปนะครับครูจะแจกกระดาษนะครับคนละ1แผ่นเลยนะครับจาก2เวลาส่งกระดาษจะส่งทีละแผ่นนะครับจาก2ให้กลายเป็นจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8แบ่งเรื่อยๆโอเคช่วยแบ่งแบบกระจายแบบต่อไปครับอย่างรวดเร็วครับใครได้แล้วเขียนชื่อไว้บนมุมขวานะครับมีกระดาษมีปากกาไหมมีกระดาษเหลือตรงไหนไหมครับโอเคขอบคุณครับโอเคมีเหลือส่งคืนครูนะครับครับเห็นไหมพอดีเป๊ะโอเคเขียนชื่อไว้บนมุมขวานะครับจ๋าใครยังไม่ได้ไหมครับ2แผ่นผู้หญิงเลยครับเหลือไหมครับตรงไหนไม่ได้ไหมครับเขียนเลข1จ๋าขอบคุณครับเขียนเลข1ถึงเลขเอาสักเลข12ก็พอครับเขียนเลข1ถึง12แล้วก็เขียนชื่อบนมุมขวาโอเคหมดเวลาอันนี้มีสอบครับเป็นเขียนพอร์ตสอบไหมหรือว่าเป็นหมอหมดคาบกติกาจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถามเพื่อนนะครับเช่นหมายเลข1ชื่ออะไรครับชื่ออะไรแหวนหมายเลข1แหวนเนี่ยมาถามชื่ออะไรครับพิมพ์1เนี่ยแหวนถามพิมพ์ว่าสมมตินะชอบทานอะไรพิมพ์ชอบทานอะไรนะก๋วยเตี๋ยวก็เขียนหมายเลข1ก๋วยเตี๋ยวแล้วให้พิมพ์เขียนชื่อว่าพิมพ์เพื่อยืนยันคำตอบว่าถูกต้องงงไหมหมายเลข1
ใครก็ได้นะครับอย่าเพิ่งตอนนี้นะฟังครูก่อนหมายเลขหนึ่งไปถามใครก็ได้ครูสมมุติแหวนเนี่ยไปถามพิมพ์ว่าชอบทานอะไรพิมพ์บอกว่าก๋วยเตี๋ยวก็เขียนว่าก๋วยเตี๋ยวแล้วให้พิมพ์เซ็นชื่อกำกับนะครับแต่ถ้าเซ็นเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าลายเซ็นของใครให้เขียนชื่อเล่นดีกว่านะครับหมายเลขสองสมมุตินะครับแหวนถามบัวว่าชอบสีอะไรสีเขียวนะครับบัวก็แหวนก็เขียนเขียวแล้วให้บัวเซ็นมีข้อแม้ว่า1 ถึง 12เนี่ยแหวนจะต้องถามคำถามที่ไม่ซ้ำกันทุกคนต้องถามคำถามที่ไม่ซ้ำกันถ้าแหวนไปถามพิมพ์แล้วว่าชอบทานอะไรแหวนจะไม่มีสิทธิ์ไปถามใครแล้วว่าชอบทานอะไรโอเคนะในขณะเดียวกันฟังดีนะครับพิมพ์มีแหวนมาถามแล้วว่าชอบทานอะไรแล้วพิมพ์ก็ตอบไปแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวถ้ามีคนอื่นมาถามพิมพ์อีกว่าชอบทานอะไรพิมพ์จะต้องบอกว่ามีคนถามแล้วโอเคนะเราไปถามคนอื่นไม่ซ้ำและคนอื่นจะมาถามเราก็ต้องตอบไม่ซ้ำครูให้เวลา5 นาทีนะครับเห็นนะ5 นาทีอย่างรวดเร็วเริ่มครับอนุญาตให้ได้ครับ5 นาทีอย่างรวดเร็วเข็มยาวที่เลข12คุณจะตอบว่าผิดนะครับไหนลองดูสิครับผ่านการทำกิจกรรมแล้วนะครับลองมาทบทวนกติกาหน่อยครับกติกาคืออะไรครับถามอะไรเอ่ยถามชื่อไม่ใช่ถามอะไรครับถามอะไรก็ได้กี่ข้อครับ12 ข้อโดยห้ามซ้ำอะไรครับห้ามซ้ำคำถามใช่ไหมคำถามแล้วก็อะไรอีกมีอีกไหมคำตอบก็ห้ามตอบซ้ำนะครับโอเคไหนลองบอกครูสิครับว่าพวกเราถามเรื่องอะไรบ้างลองยกมือตอบครับยกมือตอบเลยครับชอบนิ้วไหนมากที่สุดนะครับแล้วเพื่อนเวลาคือต้องถามด้วยว่าชอบนิ้วไหนมากที่สุดในการทำอะไรเพราะเราแต่ละคนเนี่ยใช้นิ้วในการทำที่แตกต่างกันครูชอบนิ้วโป้งในการทำอีกแบบหนึ่งชอบนิ้วชี้ในการทำอีกแบบหนึ่งแล้วเพื่อนตอบว่าชอบนิ้วไหนครับโอเคต่อครับเยี่ยมมากเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเกิดวันไหนเพื่อนตอบว่าอะไรครับวันอาทิตย์ต่อครับเพื่อนตอบว่าอะไรครับครับผมมีแฟนยังเพื่อนบอกว่าอะไรครับไม่มีนะครับนี่เราใช้โอกาสนี้หรือเปล่าครับพบกันมา4 ปีฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยในความคุ้นเคยกันอยู่แฟนก็เลยบางอย่างที่มากกว่านั้นต่อครับอะไรนะครับอีก5 ปีข้างหน้าจะทำอะไรนี่เป็นคำถามต่อเนื่องจากมีแฟนยังหรือเปล่าครับแล้วถามกันเองไหมครับ2 คนนี้ไม่ใช่นะเพื่อนบอกทำอะไรครับพูดถึงว่าทำไมพวกเรามองไม่เห็นปาโลมาครูเลยนะครับมันหายไปในสมองของพวกเราเลยนะครับปาโลมาครูข้อ 6ครับต่อครับเมื่อกี้ด้านตรงไหนยกด้านฝั่งนี้ชอบเพลงแนวไหนชอบเพลงแนวไหนครับป๊อปค่ะป๊อปต่อครับเร็วครับผมอยู่ภาควิชาอะไรเพื่อนตอบว่าอะไรครับต่อครับต่อแล้วไม่ต้องกลัวใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรเพื่อนตอบว่าโนเกียนะครับต่อครับ
ต่อแล้วชอบอะไรนะครับฮะชอบฤดูอะไรเพื่อนตอบว่าฤดูฝนตอบครับฮะแฟนอยู่จังหวัดไหนตอบว่าอะไรครับอยู่สุราษฎร์ทำไมต้องอายด้วยมันเกิดอะไรขึ้นใน attitude ของเราครับมันไม่มีอะไรฝังอยู่ใน attitude ของเราที่ทำให้พฤติกรรมเราเปลี่ยนแล้วมันก็แปลนเพื่อนนะครับไม่ได้แปลนเรา อะไรนะครับ เมื่อเช้าตื่นกี่โมงเพื่อนตอบว่าอะไรครับคนนี้จะเห็นปาโลมานะครับเพราะตื่นขึ้นมาทำวัดเช้าคนนี้หลักครับผมถามเขาว่าผมหล่อไหมแล้วเขาตอบว่าอะไรครับผมมีความกล้ามากเลยครับครูยกมือให้ตอบครับต่อแล้วช้าเดี๋ยวกิจกรรมครูไม่หมดครับชอบดาราคนไหนเพื่อนตอบว่าบอยปกรณ์อยากเป็นเกาหลีคนนั้นใช่ไหมครับตอบครับชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายเพื่อนตอบว่าชอบผู้ชายครับครูจะไม่ถามนะครับว่าหนูไปถามผู้หญิงหรือถามผู้ชายครูจะเก็บไว้เป็น attitude ของครูตอบครับต่อครับเร็วเคยมีแฟนไหมเพื่อนตอบว่าหลังจากนั้นก็ไม่ถามใครต่อเลยครับเหมือนกันเลยทำไมเราเริ่มเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันพูดเล่นนะครับต่อครับแล้วอยากมีแฟนอายุเท่าไหร่ครับอยากมีแฟนอายุเท่าไหร่เพื่อนตอบว่าอะไรครับ23ต่อไปครับทำไมอ้วนจังโอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากคุณเล่นนะครับกินเยอะอาจารย์สะดุ้งเลยนะครับครูก็อ้วนนะครูเพิ่งไปเพิ่งลดเนี่ยไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งครูอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของอะไรนะGood Chef Safe Course อ่ะเขียนดีกว่าใช้ได้ผลแต่แนะนำว่าอย่าซื้อนะครับมันแพงนะครับพยายามรวมกันได้10 คนแล้วค่อยซื้อนะครับเพราะจะอ่านจบภายในแค่3 ชั่วโมงมันเนื้อหานิดเดียวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นภาพและตัวคำน้อยนะครับโอเค18ต่อครับเร็วทำอาชีพอะไรเพื่อนบอกว่าอะไรครับหมายความว่าอนาคตต่อครับมีแฟนมาแล้วกี่คนค่ะมีแฟนมาแล้วกี่คนก็ที่ชอบอยากรู้เรื่องแฟนเพื่อนนะครับก็หนึ่งว่าแฟนเพื่อนก็เหมือนแฟนเราแต่แฟนเราก็เหมือนแฟนเรา8ค่ะ8 คนเอาเลยแฟนหรือลูกหมูครอบต่อคำถามสุดท้าย20ต่อครับเร็วเอาว่าพูดนำไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเพื่อนบอกว่าอะไรครับไข่โอเคมันมีความแตกต่างของคำถามไหมครับลองดูสิเห็นอะไรบ้างคำถามที่เราถามถ้าเราแบ่งเป็นหมวดเราจะแบ่งเป็นอะไรได้บ้างครับ
หมวดแฟนมาก่อนเพื่อนเลยหมวดอะไรครับ อะไรนะ ของชอบความชอบใช่แฟนด้วยไหมครับ แฟนไม่ได้อยู่ในหมวดนั้นใช่ไหมความชอบมีอะไรบ้างครับ เพลงฝรั่งนิ้วฤดู ดาราอะไรอีกครับสมมติกลุ่มต่อไปครับอะไรนะครับ อนาคตอะไรครับครูอีก5 ปีจะแต่งงานเราแฟนหน่อยแฟนมีอะไรบ้างมีมาแล้วกี่คน อยากมีแฟนตอนอายุเท่าไหร่มีไม่มีอะไรไหมครับมีแฟนอยู่จังหวัดไหนเคยมีแฟนไหมต่อครับกลุ่มอะไรอีกของที่เขาใช้ใช่ไหมโทรศัพท์ใช่ไหมครับโนเกียยี่ห้อภาควิชาที่สังกัดใช่ไหมครับโอเคสิ่งที่ครูอยากให้เห็นมันจะมีมิติของสิ่งที่เราเห็นและสิ่งที่เราไม่เห็นซ่อนอยู่ในตัวเราและคนที่อยู่ในทีมของเราอันนี้นะมีมิติที่เรามองเห็นและมิติที่เรามองไม่เห็นซ่อนอยู่ในตัวเราและในทีมของเรามิติที่เรามองเห็นเช่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆเป็นมิติที่เรามองเห็นหน้าตาแว่นนะครับมิติที่เรามองไม่เห็นเช่นความชอบบางอย่างมือถือนี่เราเห็นไหมครับถ้าเขาเป็นทีมเราเห็นเนาะแฟนนี่เราเห็นไหมครับแล้วแต่ใช่ไหมบางคนก็อยากให้เห็นบางคนก็ไม่อยากให้เห็นกิ๊กเห็นไหมอาจจะเห็นหรืออาจจะไม่เห็นขึ้นอยู่มันมีมิติบางอย่างที่เรามองเห็นแล้วไม่เห็นเช่นเรากับเพื่อนคบกันมานานเราไม่เคยรู้เลยว่าบ้านของเพื่อนเนี่ยครอบครัวเขาเป็นยังไงแต่เรารู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่เราชวนเขาไปกินข้าวแล้วเขาไม่ไปสมมุตินะครับไอ้มิติที่เราเห็นคือเขาไม่ไปกินข้าวเวลาชวนไปกินซิดเลอร์เนี่ยจะไม่ไปแต่มิติที่มองไม่เห็นก็คือบ้านเขาอาจจะไม่มีเงินมากที่จะไปใช้แบบเราตรงนี้คือมิติที่เรามองมันในทีมเนี่ยมันมีทั้งมิติที่มองเห็นและมิติที่มองไม่เห็นอย่างนี้ครับโจแฮร์รี่บอกว่ามี4 บานของคนกูจะเรื่องคนก่อนนะเดี๋ยวจะมาเรื่องทีมนะครับบานนี้เรียกว่าบานเปิดบานนี้เรียกว่าบอดบานนี้ซ่อมบานนี้มืดในทีมเนี่ยจะมี4 บานเรื่องบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเปิดเพราะฉะนั้นถ้าเราไปถามเขาจะรู้สึกว่าไม่อึดอัดเลยอะที่จะตอบใช่ไหมแต่มีบางคำถามเนี่ยเป็นบานซ่อนเฮ้ยเธออายุเท่าไหร่แล้วเฮ้ยทำไมถามเรื่องอายุเราเธอมีแฟนมาแล้วกี่คนเฮ้ยทำไมมาถามเรื่องแฟนแต่บางคนแบบเธอมีแฟนมาแล้วกี่คน8เพราะมันเป็นบานเปิดสำหรับเขาแต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นบานซ่อนมันต่างกันไงเปิดคือเรารู้เขารู้บอดคือเราไม่รู้เขารู้ซ่อนคือเรารู้เขาไม่รู้มืดคือเราไม่รู้เขาไม่รู้ในทีมก็จะมีแบบนี้เราเองก็เป็นแบบนี้ถ้าเราเนี่ย attitude ของเราเป็นบวกแล้วตัวเราเนี่ยพยายามทำให้หน้าตาเรารู้เขารู้เนี่ยมันกว้างมันใหญ่มันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายไหมครับถ้าเราเนี่ย
มีบานแนะนำนะ แนะนำยังไงครับ แนะนำว่าควรจะขยับอย่างนี้ ขยับให้บานเปิดเนี่ยใหญ่ คือมันขยับได้เรียกว่ามันขยับได้ มันขยับได้หมายว่าบางคนจะเป็นแบบนี้ แต่บางคนขยับแล้วจะเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่าบานบอดจะใหญ่ และบางคนก็อาจจะเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่าบานมืดจะใหญ่ ในทีมเราก็จะมีคนเนี่ยนะครับ และบางคนบานซ่อนก็จะใหญ่ เราคบกันมา4 ปีเนี่ย มีอะไรหลายอย่างเลยที่เขาไม่เปิดกับเรา ก็ต้องเข้าใจว่าคนมีความต่างนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าบานเปิดมันใหญ่ ถึงแม้บานเปิดจะใหญ่ยังไง ถ้าในหน้าต่างบานเปิดเองก็มีความต่างในทุกๆเรื่องเลย ในทุกๆเรื่องจริงๆนะครับ ในทุกๆเรื่อง อะไรคือบานบอด อะไรคือเราไม่รู้แต่เขารู้ เช่น เอาส่วนตัวก่อน เราไม่เคยรู้เลย ว่าเราแต่งหน้าด้วยเบอร์ที่มันมากกว่าสีผิวเรามาตลอดระยะเวลา4 ปีสีผิวเราควรจะเบอร์ 4แต่เราอาจจะเป็นเบอร์ 5 หรือเบอร์ 3เราไม่รู้เพื่อนรู้ไหมเพื่อนรู้วอกมาแล้วมันรู้เราไม่รู้แต่เขารู้แล้วมันกระทบต่อทีมเราไหมมีในทีมถูกไหมครับนี่อย่าไปว่าเพื่อนเห็นไหมเพื่อนอีกคนก็อย่าไปว่าเขาบอกเพื่อนทีมไหมวะมันก็เป็นการจัดการและการสื่อสารในทีมนี่คือบานบอดเห็นไหมครับในทีมก็เหมือนกันบานบอดเช่นเราไม่รู้แต่เขารู้เวลาไปทำงานในทีมเดียวกันอะไรที่เป็นผลประโยชน์เราไม่รู้แต่เพื่อนอาจจะรู้แล้วก็ปิดมันไว้ไม่ให้เรารู้แล้วมันก็อาจจะนำมาบางอย่างนะครับแต่บางอย่างเนี่ยสิ่งที่เราไม่ควรที่จะให้คนอื่นรู้เรื่องเกี่ยวกับความลับในทีมสมมุติไปฝึกงานหัวหน้างานบอกน้องๆเรื่องนี้น้องต้องเก็บเป็นความลับนะน้องก็เก็บเป็นความลับมาบอกเพื่อนที่ฝึกงานด้วยกันสนิทน่าบอกแบบนี้แกต้องเก็บเป็นความลับนะบอกต่อคือไอ้จัดการทีมเนี่ยเราไม่รู้กับเขาไม่รู้ก็มีนะครับเรารู้เขาไม่รู้มันเป็นช่วงของการจัดการแต่จะคุยทีนะครับตรงนี้บานซ่อนเรารู้แต่เขาไม่รู้มีไหมพยายามอย่าทำบานนี้ให้เยอะแต่ควรจะทำกับเรื่องที่เหมาะสมเช่นเรื่องเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าอย่าบอกใครก็อย่าพยายามขยับมันไปช่องเปิดพอเรื่องที่เขาบอกว่าควรจะซ่อมแล้วก็พยายามขยับมันไว้ในช่วงเปิดพอเรื่องที่เราบอกควรจะเปิดแต่เราก็ซ่อนมันไว้พยายามดูว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันไปอยู่จุดไหนแล้วเราควรจะขยับอย่างไรนะครับบานซ่อนมีอะไรบ้างข้อสอบเรานั้นได้โพยมาใช่ไหมครับในทีมของเรามี5 คนเราก็ถ่ายเอกสารให้หมดดีมากเพราะเราเป็นบานเปิดเพื่อนรู้เรารู้เพื่อนรู้แต่เราไม่ได้เดี๋ยวมันจะได้คะแนนมากกว่าเราอะแนวข้อสอบอันนี้ต้องเก็บเป็นความซ่อมของเราคนเดียวก็มีมันก็ส่งผลต่อในทีมไหมครับพอเพื่อนมารู้ทีหลังใช่ไหมมันก็ส่งผลเพื่อนมารู้ทีหลังอาจจะรู้จักเพื่อนอีกคนหนึ่งอีกว่ามีโพยก็เป็นเรื่องของ attitude อีกมันซับซ้อนเดี๋ยวมาดูกันนะครับต่อไปโอเคบานมืดมีไหมครับเราไม่รู้เขาไม่รู้มีคนที่มีบานมืดเยอะไหมครับเช่นอาจจะเดินอยู่ตามถนนเราไปเจอแล้วก็ใช่ไหมเดินตามถนนผมเผากระเซาะกระเซิงเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร
เขาก็ไม่รู้ว่าเราคิดอะไรและถ้าเขาทำอะไรกับเราเขาก็จะไม่ผิด เพราะเราไม่รู้และเขาก็ไม่รู้นะครับในห้องนี้มีไหมครับไม่มีนะ เราไม่รู้เขาไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นครูเชิญชวนในทีมเดียวกันถ้าเป็นเรื่องที่โอเคพยายามเปิดเช่นกลับไปเรื่องซิดเลอร์เมื่อกี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราบอกเพื่อนได้ว่าบ้านเราเป็นแบบนี้เราก็ควรจะขยับไปสู่บานเปิดเพื่อเพื่อนจะได้เข้าใจเราว่าเราไม่ไปไม่ใช่เพราะรังเกียจเขาเพื่อนก็คราวหน้าก็ได้ไม่ต้องชวนอีกนะครับ ชวนในที่ที่น่าจะเหมาะสมกว่านะครับโอเคอ่ะคราวนี้ทวนกลับมาทวนนิดนึงหรือเปล่าแล้วครับอาจารย์ มาแล้วโอเคอ๋อห่างไปใช่ไหมครับอันที่สี่ใช่ไหมครับโอเคอ่ะต่อนะครับขอบคุณครับโอเคกลับมาทบทวนเมื่อกี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ attitude ใช่ไหมครับเพราะว่าทัศนคติมันจะไปกำหนดความคิดของเรานะครับความคิดของเราจะไปกำหนดพฤติกรรมของเราและพฤติกรรมของเราก็จะไปกำหนดองค์กรของเราหรือองค์การนะครับของเราโอเคเพราะฉะนั้นทัศนคติคืออะไรทัศนคติก็คือ reflection ที่เราเอามันเข้ามาสู่ในสมองของเราเช่นต่อไปนี้ถ้าพูดถึงทัศนคติทุกคนจะต้องเข้าใจประมาณนี้นะครับเช่นเก้าอี้มันอยู่ของมันตรงนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงทัศนคติของเราต่อเก้าอี้ก็อยู่ของมันคุณเดินมาถ้าคุณมีทัศนคติที่ดีคุณก็เอาหัวของเก้าอี้เข้ามาสู่สมองเราถ้าคุณมีทัศนคติที่ไม่ดีคุณก็เอาลบของเก้าอี้เข้ามาสู่สมองเราเพราะฉะนั้นทัศนคติไม่ได้อยู่ที่เก้าอี้อยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรเข้ามาสู่สมองเราเช่นหัวหน้าเรายืนอยู่ตรงนี้เรามีทัศนคติที่ไม่ดีกับเขาเราเดินไปปุ๊บกำลังจะชงกาแฟเฮ้ยหัวหน้าอยู่อ่ะไปดีกว่าเขาก็ยังอยู่ของเขาแต่สิ่งที่เราเอามาสู่สมองของเรานั่นก็คือทัศนคติเอาเขามาใส่สมองเราถ้าเราไม่มีทัศนคติเชิงลบก็เฉยๆเขาชงกาแฟก็ชงไปเราก็ไปชงกาแฟของเราไม่จำเป็นต้องเดินถอยเขาไม่คิดอะไรไม่รู้อะไรเลยบางทีเขาพูดเขาทำอะไรให้เราโกรธเขาไม่รู้อะไรเลยแต่เรามีทัศนคติที่ไม่ดีกับเขาทัศนคติก็คือสิ่งที่เราเอามาใส่ในความคิดของเราเกี่ยวกับเขาเลยโอเคนะครับทุกคนมีความต่างในทีมนะพูดถึงคนก่อนนะครับเช้านี้ทุกคนมีความต่างเราต้องเข้าใจคนเองก่อนเรารู้ก่อนต้องเข้าใจตนเองว่าเราเป็นอย่างไรเราคิดอย่างไรถ้าเราไม่เข้าใจตนเองเช่นคนในทีมไม่เข้าใจตนเองเยอะอะแล้วทีมจะเข้าใจกันได้ไงแต่ละคนยังไม่เข้าใจตัวเองเลยเห็นไหมครับเข้าใจตัวเองก่อนเราชอบอะไรเรารู้สึกยังไงแล้วก็เข้าใจผู้อื่นเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบสิ่งนี้เพราะอะไรเขาเป็นอย่างไรที่บ้านเขาเป็นยังไงทำไมเขาถึงไปฝึกงานที่นี่หัวหน้าคนนี้ที่มีพฤติกรรมดุเพราะเขาอาจจะเจอลูกน้องแบบไหนมาล่วงหน้ามันจะมีนะครับทุกคนต้องการความสุขใช่ไหมนะมีใครไม่ต้องการความสุขไหมครับไม่มีนะทุกคนต้องอยู่ร่วมกันในทีมใช่ไหมมีไหมครับถ้าเราไปฝึกงานแล้วบอกว่าเราไม่อยากอยู่ทีมนี้อาจจะได้ถ้าสมมติเราทำงานอยู่ในบริษัทนั้นแล้วเราย้ายแผนกแต่มันก็จะเป็นอีกว่าโปรเซสของกระบวนการก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับทุกคนร่วมสร้างความสุขบนความแตกต่างได้ถึงเพื่อนชอบสีแดงเราชอบสีน้ำเงินเราก็ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ เราก็อยู่กันได้ท่ามกลางความแตกต่างเพื่อนชอบกินโรตีเราไม่ชอบกินก็อยู่กันได้ในทีม
เพื่อนบอกว่าต้องแบบนี้ แต่เราบอกว่าต้องแบบนี้ แต่เราต้องคุยกันได้จะมีต่อนะครับ บนพื้นฐานของความยอมรับซึ่งกันและกัน เรื่องที่จะต้องในทีมพูดถึงความสัมพันธ์ในทีมก่อนนะ ที่จะต้องยอมรับเลยที่ปรับไม่ได้ อาจจะปรับได้แต่มันน้อยมากนะ คือต้องยอมรับมีสิ่งนี้นะครับ ค่านิยมความเชื่อทัศนคติและบุคลิกภาพ ค่านิยมความเชื่อทัศนคติและบุคลิกภาพ สิ่งนี้อาจจะต้องใช้การยอมรับเวลาอยู่ในทีมไม่ใช่ปรับ อะไรคือค่านิยมเช่นสีที่ชอบไปห้างเพื่อนซื้อกระโปรงถึงแม้เพื่อนจะตัวเขียวแต่เพื่อนชอบกระโปรงสีโอรสก็มันเป็นค่านิยม value ที่เขาจะให้กับสีโอรสเฮ้ยเธอตัวเขียวได้ยังใส่แบบนี้อีกมันเป็นเรื่องของเขาตัวเขาเงินเขากระโปรงเขาและสีที่เขาชอบเห็นไหมอ่ะเพื่อนชอบผู้ชายที่แบบมีหนวดเฟิร์มตัวดำเธอจะเอามันมาเป็นแฟนได้ไงมันเป็นค่านิยมของเขาเรื่องนี้ต้องยอมรับนะครับในทีมอย่าเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะครับ ความเชื่อเช่นศาสนาเพราะฉะนั้นกระเป๋าหลุยกระเป๋าอะไรต่างๆมันเป็นค่านิยมเหมือนกันนะกว่าจะลงไม่ลึกมากเราลองไปเสิร์ชดูนะครับความเชื่อศาสนาเธอทำไมไม่กินหมูอ่ะก็มันเป็นความเชื่อของเขาแต่เราอยู่ในทีมเดียวกันได้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาให้เขาเปลี่ยนเธอกินตัดเรื่องนี้ต้องใช้การยอมรับนะครับนี่ไม่เป็นไรกินตาไปกินหมูกระทะเธอก็กินไก่ละแล้วเหมือนน้ำมันข้างบนนั้นเป็นน้ำมันหมูแล้วมันก็ถ้าคุยเรื่องนี้มันทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันแล้วมันเป็นเรื่องที่ทีมจะเสียนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปสัมมนาเวลาอะไรเนี่ยต้องบอกความเป็นตัวตนเรื่องนี้เพื่อที่จะให้ยอมรับเท่านั้นอันต่อไปทัศนคติเพื่อนเป็นคนชอบทัศนคตินี้เอาเรื่องการเมืองกันเพื่อนเป็นคนชอบสีแดงเราเป็นคนชอบ blue sky 2ทัศนคติอย่าเถียงกันนะครับต้องยอมรับไม่งั้นทีมก็จะแย่ต้องยอมรับและควรจะหลีกเลี่ยงการคุยเรื่องนี้ในทีมเรื่องเหล่านี้ไม่ควรจะคุยเลยต้องยอมรับนะครับคือมันดิสคัสกันไม่ได้เธอทำไมเธอตัวเขียวแล้วเธอชอบสีโอรสอีกอ่ะแล้วมาดิสคัสอะไรกันเพราะมันเป็นเรื่องค่านิยมของเขาแบรนด์ของเขาต้องยอมรับนะครับสุดท้ายคือเรื่องบุคลิกภาพฮะเกิดอะไรขึ้นครูพูดตรงอะไรไปอันนี้ขวดจะกระทบกระเทือนก็ต้องขอไปนะครับสุดท้ายเรื่องบุคลิกภาพเช่นเพื่อนเป็นคนพูดติดอ่างอ่ะแล้วเราบอกจูนหยุดนะพูดติดอ่างเพื่อนเป็นคนเดินขาโก่งก็เลยบอกไงแล้วทำไมเธอต้องเดินขามันเป็นบุคลิกของเขาที่มันมาตั้งแต่เด็กแต่เราเนี่ยเพิ่งคบกับเขาแค่ไม่กี่ปีแล้วจะไปดัดขาเขาตรงอันนี้ก็ไม่ควรพูดนะครับเรื่องนี้ต้องยอมรับในทีมเพราะฉะนั้นในทีมเวลาเราไปเจอกันเนี่ยเราจะเจอความแตกต่างตรงนี้เยอะขอให้เข้าใจความแตกต่างไม่ต้องให้ทุกคนมาเหมือนเราโอเคไหมสมมุติเราเป็นผู้หญิงแล้วเราชอบผู้ชายแล้วเราไปเจอในทีมที่ทำงานพี่เขาเป็นผู้ชายแต่พี่เขาก็ชอบผู้ชายที่นี้ทำไมเรื่องแบบนี้ก็ต้องยอมรับเพราะมันเป็นเรื่องค่านิยมเป็น value ของเขาที่เขาจะให้ value กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโอเคนะครับยอมรับโอเคอ่ะทุกคนไม่เข้าให้ใครตำหนิในทีมนะเราจะทำงานเป็นทีมนะครับฟังครูนะเราอาจจะลืมตัวแต่เดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนอีกทีทุกคนไม่ชอบให้ใครตำหนิแล้วก็คิดว่าของตนเป็นสิ่งที่ดีเราชอบให้คนอื่นตำหนิไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะตำหนิเพื่อนเฮ้ยทำไมทำแบบนี้มาครับทำโอ้ตั้งนานแล้วทำไมได้แค่นี้ทุกคนไม่ชอบเปลี่ยนคำพูดนะครับต้องรู้จักวิธีพูดประมาณเดี๋ยวเราจะฝึกใหม่ทุกคนอยากมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับใช่ไหมแต่เรามักจะชอบเบรมเพื่อนต่อหน้าคนอื่นใช่ไหมครับเราไม่ชอบเราก็ไม่ควรทำทุกคนทำสำเร็จเมื่อมีความต้องการทุกคนสนใจตัวเองมากกว่าผู้อื่นทุกคนสนใจตัวเองมากกว่าผู้อื่นจริงๆแล้วทุกคนสนใจตัวเองมากกว่าผู้อื่นนะครับ
รวมทั้งเวลาเราไปกดไลค์ใน Facebook นะครับเราก็คิดว่าสักวันหนึ่งเพื่อนก็จะมากดไลค์ให้เราแล้วเราก็จะถ่ายรูปเราที่ดูดีเท่านั้นถ่าย10 รูปเราจะเลือกใน10 รูปเนี้ยดูดีเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้720 องศาซึ่งดีกว่า360นะครับลงเพราะเราสนใจตัวเองมากกว่าสนใจผู้อื่นนะครับมีความสนใจในชื่อเสียงของตัวเองทุกคนในทีมทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสชอบยิ้มแย้มแจ่มใสมากกว่าหน้าบึ้งคนนี้สำคัญเลยนะครับไปฝึกงานอยู่ในทีมต้องเชื่อว่าทุกคนชอบยิ้มแย้มแจ่มใสมากกว่าหน้าบึ้งคือบางทีข้อนี้มันจะเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ตัวไงมันเป็นจุดบอดคือเราไม่รู้แต่เพื่อนรู้ก็เอาไปปุ๊บรังสีอำมหิตและหน้าไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสมาก่อนแล้วมันไม่รู้ตัวเพราะเป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับเป็นมานานแล้ว4 ปีก็ไม่มีใครกล้าบอกฉันในมหาวิทยาลัยนี้เราก็เข้าไปแล้วมันทำให้บรรยากาศของทีมมันเปลี่ยนมันต้องตอนนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองมีบอร์ดตรงไหนเนี่ยตัวเองต้องถามเพื่อนนะเธอฉันมีบอร์ดตรงไหนบ้างต้องคอยหัดถามเพื่อนนะครับเธอฉันมีบอร์ดตรงไหนบ้างนะครับเพื่อปรับให้เป็นบาลานซ์ทุกคนต้องการให้ผู้อื่นฟังเมื่อตนพูดใช่ไม่ใช่ใช่แต่เรามักจะไม่ฟังเวลาคนอื่นพูดนะครับงั้นเดี๋ยวจะฝึกในทีมจะเป็นแบบนี้นะครับชอบให้ผู้อื่นพูดในเรื่องที่ตนสนใจไม่ชอบให้ใครโต้เถียงแล้วก็ชอบเห็นการยอมรับเมื่อทำผิดใช่ไหมทุกคนชอบเห็นการยอมรับเมื่อทำผิดเพราะในทีมถ้าเราทำผิดก็จงยอมรับผิดไปฝึกงานก็เหมือนกันไปฝึกงานก็เหมือนกันในทีมแผนกเดียวกันถ้าเราทำผิดเราก็ต้องขอโทษและยอมรับผิดนะครับเพื่อผ่านการแก้ไขบางทีถ้าเราปล่อยให้มันเป็นเรื่องของซ่อนไปเรื่อยๆจนปัญหามันยากที่จะแก้ไขมันก็จะลำบากต่อแผนกต่อทีมนะครับต้องรีบหาทางแก้ไขนะครับเป็นไปสำคัญกับทีมมากนะครับฟังดีนะทุกคนมีความแตกต่างเรื่องที่เราชอบไม่ใช่ทุกคนจะชอบเห็นไหมเรื่องที่เราชอบไม่ใช่ทุกคนจะชอบเรื่องที่เราไม่ชอบหลายคนก็อาจจะไม่ชอบเรื่องที่เราชอบไม่ใช่ทุกคนจะชอบเช่นเราชอบดูหนังเรื่องนี้แล้วเราก็จะไปคุยหนังเรื่องนี้ในทีมก็ต้องดูก่อนว่าเพื่อนเนี่ยชอบไหมถ้าเพื่อนไม่ชอบก็คือไม่ใช่ชอบเหมือนเราไงบางทีเนี่ยครูเคยมีนะเพื่อนครูเนี่ยในทีมเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยก็ค่อนข้างเพื่อนครูเนี่ยจะชอบซื้อโรตีมาให้ครูแต่ครูไม่ชอบโรตีแต่ครูก็กินเพราะว่าเพื่อนซื้อมาให้แต่เคยเป็นอย่างนี้ไหมแล้วเพื่อนก็นึกว่าเราชอบแล้วก็ซื้อมาอีกครูก็ต้องกินอีกกินจนกระทั่งวันหนึ่งมันอึดอัดเต็มที่อ่ะมันเป็นความผิดของเขาไหมที่เขาซื้อไม่แต่ณวันที่เราอึดอัดเรารู้สึกว่ามันซื้อมาให้เราทำไมนึกออกไหมแต่จริงๆเนี่ยเขาซื้อเนี่ยด้วยความหวังดีครูก็เลยกลับมานั่งคิดเราเองต่างหากที่เราไม่บอกเขาว่าเราไม่ชอบแต่ที่เขาซื้อมาก็เพราะเขาคิดว่าเราชอบโอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเช้านี้จะเป็นเรื่องของตัวเองนะครับเรื่องของตัวเองนะเคลียร์ตัวเองทำไมครูต้องเคลียร์ตัวเองก่อนเพราะตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของทีมและหลายๆทีมที่ล่มเนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องงานนะเป็นเพราะคนหรือตัวเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเบรกนะครับแล้วเดี๋ยวหลังเบรกเนี่ยเราจะมาเรื่องทีมเราจะมาดูเรื่องทีมละนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองเบรกสักกี่นาทีดีเอ่ยทีมเรา10 นาทีได้ไหม15 นาทีถึงเลข10นะโอเคถึงเลข10นะเข้ามานะเราคือทีมเดียวกันแล้วนะโอเคท่านไปเบรกขอบคุณมากครับต่อนะครับมีเพื่อนอยู่ข้างนอกอยู่ไหมเอ่ยทบทวนเรื่องนี้นะครับเมื่อกี้เราได้2 conclusion แล้วนะครับ